ระพุทธศาสนาอยู่เกินนับจำเดิมแต่วันปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ล่วงเลยมาแล้ว 2,500 กว่าพรรษาปัจจุบันสมัยสุรทินที่ 29 กันยายนขมานวันพุธพุทธวาโรพระพุทธศาสนายุเกินนับจำเดิมแต่วันปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีนัยยะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะพึงกำหนดนานับด้วยประการฉนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจะวัสตังชีเวกุสิโตหินะวิริโยเอกาหังชีวิตังไสโยวิริยังอรพันโตติขอความน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานแล้วพระองค์นั้นขอความน้อมน้อมแด่คุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ก่อเกิดในพระศาสนากราบขอโอกาสคณะสงฆ์ทางพระเดชพระคุณท่านอาจารย์จรัญอนังคโนพระเทรานุเถระและเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปทุกนามขอความพระสุขจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาร่วมฟังธรรมปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ทุกวันนี้สังคมไม่น่าอยู่เท่าที่ดูเท่าที่เห็นเหม็นหนักหนาไม่มีศีลไม่มีธรรมคำชีวาคงนำพาให้พบเจอแต่อบายอยู่นานไปไม่นานก็แก่เท่าเมื่อไหร่เล่าจะต้องตายกลายเป็นผีทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทองของมั่งมีสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตายจากเราไปอย่ามัวหลงมัวห่วงกันเลยนะควรนำพาใจของตนให้สดใสหาที่พึ่งสมาธิอย่างเร็วไวไม่นานไปคงได้ไปนิพพานเลยก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนในความภาคเพียรที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติในวันพระวันนี้ที่เราได้ร่วมได้สร้างได้สั่งสมบุญบารมีร่วมกันทั้งคุณยายแม่ซี่แม่ขาวแม่พามได้มาร่วมสร้างคุณงามความดีร่วมกันตลอดถึงพระคุณเจ้าที่ได้อยู่ร่วมประพฤติปฏิบัติได้ขัดจิตขัดใจขัดความสะดวกสบายในจิตในใจเพื่อที่จะได้ชำระความรุ่มร้อนหรือว่าความรุ่มหลงในตัวตนของเราให้มันได้จางหายให้มันได้ออกจากตัวของเรา
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติตลอดทั้งคืนเหลือเวลาอีกไม่กี่วันไม่ถึงเดือนก็จะออกพรรษาโอกาสที่เราจะได้อยู่ร่วมกันหรือว่าได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าได้มาสร้างได้มากระทำคุณงามความดีอย่างนี้เนี่ยมันก็เหลือน้อยมากโอกาสที่เราจะได้ยินโอกาสที่เราจะได้ฟังสิ่งที่จะเป็นความรู้ก็ดีหรือว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังแล้วก็ดีมันก็เหลือเวลาไม่มากแต่ว่าเวลาที่เหลือนี้จะทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์ให้มันเกิดคุณเกิดค่ากับชีวิตกับจิตกับใจของเราจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้ให้มันอยู่กับตัวเราให้มากที่สุดยิ่งวันนี้เนี่ยสังคมหรือว่าโลกเขาก็มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงด้วยความที่เจริญในเรื่องในสิ่งก่อสร้างก็ดีหรือว่าในความเจริญทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือสื่อสารโลกเขาก็พัฒนาไปมากไปไกลจนเราไม่สามารถที่จะตามได้ทันในแต่ละสิ่งในแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเครื่องมือสื่อสารหรือว่าเขาก็พัฒนาขึ้นอยู่เป็นประจำทุกปีมีการพัฒนาอยู่เป็นประจำแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโลกพัฒนาขึ้นแต่ว่าจิตใจของคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยคงไม่ได้พัฒนาไปตามโลกไปตามกระแสไปตามสิ่งก่อสร้างที่มันเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยโลกพัฒนาขึ้นแต่ว่าจิตใจของคนเราทุกวันนี้เนี่ยของสังคมทุกวันเนี่ยรู้สึกว่าจะแย่ลงจะต่ำลงจะห่างไกลจากความเป็นผู้เป็นคนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งโลกเนี่ยพัฒนาขึ้นมากเท่าไหร่คุณค่าชีวิตจิตใจหรือว่าความรู้สึกความสำนึกของคนเราเนี่ยก็จะถดถอยก็จะห่างไกลก็จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำหรือว่าควรประพฤติปฏิบัติไม่รู้ว่าบุญคุณของพ่อของแม่หรือว่าไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจของเราเนี่ยแม้แต่คนรุ่นหลังๆคนที่เกิดมารุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็จะห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้สิ่งที่จะเป็นคุณงามความดีสิ่งที่จะเป็นเครื่องตอกย้ำว่าให้เรารู้จักสิ่งที่จะนำพาให้ชีวิตเนี่ยเกิดความสุขเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไปหลงกับสิ่งที่มันสะดวกที่มันสบายสิ่งที่คอยตามจิตตามใจอย่างโบราณท่านจึงได้กล่าวไว้คำสุภาษิตกับพ่อแม่รังแกฉันอันนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะครับรังแกได้เลยพ่อแม่รังแกฉันนะถ้าโบราณท่านจะเปรียบเทียบกับสุภาษิตกับคำพังเพยนี้ว่าก็คือพ่อแม่จะเลี้ยงลูกแบบตามใจแบบไม่ให้ได้รับความทุกข์ยากความลำบากความสะดวกความลำบากความมีแต่ความสบายไม่ให้ทุกข์ยากไม่ให้อดไม่ให้อยากได้อะไรก็จะสนองก็จะแสวงหาให้
จนเขาไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้หรือว่ายืนด้วยลำแข้งโบราณท่านจึงกล่าวไว้ว่าพ่อแม่รังแกฉันคือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ให้ลูกทำอะไรอยากได้อะไรก็ตามใจก็จัดสรรมาให้อันนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าสังคมทุกวันนี้เนี่ยวัฒนธรรมก็แตกต่างกันออกไปผู้ที่จะรู้จักประเพณีหรือว่าการรักษาสิ่งที่ดีงามในการทำบุญการให้ทานก็ดีหรือว่าการที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาสืบต่อเนี่ยมันก็ยากเพราะว่ายุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาวัดก็ได้แค่เห็นที่หน้าจอก็สามารถที่จะทำบุญได้สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีไหมก็ดีอย่างบางท่านบางคนอาจจะอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะสวดมนต์ฟังธรรมได้หรือแม้แต่ท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางที่บ้านก็สามารถที่จะดูย้อนหลังดูสื่อต่างๆได้แต่ว่าคุณค่าในจิตใจวัฒนธรรมประเพณีที่เขาจะได้สัมผัสที่จะได้เข้าถึงนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งยิ่งวัฒนธรรมหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันเริ่มห่างหายไปจากคนรุ่นใหม่ๆถ้าไม่มีการรักษาไม่มีการสืบทอดไม่มีการบอกกล่าวหรือว่าการเผยแผ่ให้คนรุ่นหลังๆได้รู้ได้เข้าใจเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าการมาวัดเนี่ยมาแล้วเขาจะได้อะไรมาแล้วเนี่ยเขาจะทำตัวอย่างไรมาแล้วเนี่ยเขาจะเกิดประโยชน์กับเขามากน้อยขนาดไหนโบราณท่านจึงได้เปรียบคำพังเพยนี้ไว้ว่าพ่อแม่รังแกฉันอย่างอาตมานี่ก็ถือว่าเข้าข่ายคำพังเพยคำสุภาษิตนี้คำว่าเข้าข่ายในที่นี้นี่เข้าข่ายอย่างไรมันเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นกับตัวเองเนี่ยเพราะว่ายิ่งเรามาบวชเรามาเจริญสติเจริญสมาธิมันก็จะได้ทบทวนเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นในครั้งอดีตถึงแม้มันไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะคอยมาหลอกหลอนคอยเป็นสัญญาเก่ามีสัญญาเก่าๆคอยตอกย้ำสิ่งที่เราได้กระทำมาอย่างพ่อแม่รังแกฉันเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยอยู่กับพ่อเนี่ยน้องสาวอยู่กับแม่จะแยกกันอยู่พ่อแม่จะล้างกันแม่กับน้องสาวอยู่กรุงเทพอย่างอาตมาอยู่กับพ่อที่สมุทรสาครก็บริหารไกลกันได้เรียนหนังสือหรือว่าอยู่กินก็กับพ่อแยกกันอยู่โดยความที่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่อยู่ตามภาษาสองพ่อลูกด้วยความที่พ่อนี่ก็สิเป็นคนแบบใจใหญ่นะใจสปอร์ตเนี่ยลูกอยากได้อะไรกินซ้ำนะตามสบายตามใจนะหาลูกไปโรงเรียนให้ลูกไปโรงเรียนนะอยากได้อะไรก็บอกพ่อนะโดยที่บางครั้งเนี่ยรู้อยู่ว่าท่านทำงานท่านหาเงินมาแต่บางครั้งเนี่ยเราเอาใช้ไปในทางที่ไม่ถูกอย่างเพื่อนไปโรงเรียนเนี่ยเรียนม.3เขาเอาไปคนละ20 บาทอันนี้ผมไม่มาอวดมาอ้างอย่างนี้คือพูดถึงความไม่ดีของตัวเองหรือว่าความที่เราเป็นบุคคลแบบนี้
ก็คืออย่างเพื่อนได้คนละ20-40 บาทเพื่อนก็มาถามอาตมาว่าอ๋อเป็นไงมึงวันนี้ได้โรงเรียนได้เงินไปโรงเรียนเท่าไหร่เพื่อนมาถามก็บอกว่าได้วันละ100วันละ100พ่อให้วันละ100ไปโดยที่เราไม่เอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรบางครั้งเนี่ยรู้อยู่ว่าพ่อหาเงินมายากลำบากทำงานแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ไปขออยากได้นั่นอยากได้นี่ก็บอกก็หามาให้พอเรามาบวชมาอยู่ในศาสนาเนี่ยมาเจริญสติเจริญสมาธิมาภาวนาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคอยตอกย้ำเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจพอยิ่งโตขึ้นเนี่ยมันก็ไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมที่มันสูงขึ้นไปถ้าไปเจอคนพาลก็ไปอยู่กับคนพาลเขาอย่างอาตมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่กับคนพาลอย่างไรพอจบม.3 แล้วเนี่ยก็ไปเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นเรียนอาชีววิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็บ่ได้เรียนนะยิ่งสูงขึ้นเนี่ยพ่อก็ยิ่งให้เงินมากขึ้นนะวันละเท่าไหร่160 บาทไปเรียนนะไปแล้วเนี่ยแต่ว่ากลับไม่ได้ไปเรียนเนาะแต่กลับไปกินไปนอนไปเที่ยวอยู่ในร้านเกมนะอยู่ในร้านเกมทำอยู่อย่างนี้เนี่ยเกือบ3 ปีตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะอยู่กับหมู่กับคณะกับเพื่อนสิ่งเหล่านั้นพอมานั่งคิดย้อนกลับไปคนที่อยู่ในร้านนั้นก็มีแต่พวกที่โดดเรียนทั้งนั้นพวกที่ไม่ไปเรียนทั้งนั้นจะเรียกว่าเป็นคนผ่านก็ใช่นะแต่ว่าด้วยความที่เรายังอ่อนต่อโลกยังไม่รู้เท่าถึงการยังไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเวลามีอะไรไม่พอก็จะบอกพ่อว่านั้นอันนี้ไม่พอค่านั่นค่านี่หนังสือหนังหาแต่ว่าแทนที่เราจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนี้มันก็ไม่ใช่อันนี้เนี่ยพอมาย้อนถึงความเก่าความหลังยิ่งเรามาเจริญสติเจริญสมาธิเนี่ยยิ่งเห็นทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้เนี่ยมันเจริญขึ้นแต่ว่าคุณค่าจิตใจของคนเนี่ยก็ยิ่งต่ำลงนะถ้าเราไม่ได้เข้ามาอยู่ในศาสนาไม่ได้มาประพฤติมาปฏิบัติไม่ได้มาบวชเป็นพระบวชเป็นแม่ชีแม่ขาวแม่พรามไม่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมมาอบรมผมนิสัยก็คงจะจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่บอกว่าสังคมทุกวันนี้เนี่ยมันไม่น่าอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแต่บุคคลเหล่านี้ที่จะอยู่ในสังคมมีความขัดแย้งแข่งแย่งชิงดีกันถ้าไปทางโลกเขาก็จะหวังความเจริญหวังเรื่องของหน้าที่การงานต้องได้ดีต้องได้ดีต้องแข่งแย่งชิงดีกันต้องคอยเอารัดเอาเปรียบแต่ว่ามาอยู่ทางธรรมแล้วเนี่ยเราก็จะตัดสิ่งเหล่านั้นไปได้ยิ่งเราลดเราละเราปล่อยเราวางได้มากขนาดไหนเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยเข้าถึงธรรมมากเท่านั้นแต่ถ้าบ่ได้บวชก็จะเสร็จเป็นหน้าใดนะถ้าคุณเจ้าหลายๆรูปก็ดีเราก็คงจะไปหมกมุ่นไปวุ่นวายไปอยู่กับสังคมที่มันเสื่อมทรามไปอยู่กับสังคมที่มันมีแต่ความขัดแย้งหรือว่าสิ่งที่ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองยิ่งทุกวันนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็ดีหรือว่าภัยจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างณตอนนี้เนี่ยที่เกิดน้ำท่วมอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำภัยจากธรรมชาติก็ดีภัยจากโรคติดต่อก็ดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะปรับตัวได้ขนาดไหนถ้าเราไม่มี
ศีลไม่มีธรรมไม่มีการที่ได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาเนี่ยก็คงจะจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไม่มากก็น้อยเพราะว่าภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยธรรมชาติธรรมะธรรมาธรรมชาติล้วนเป็นธาตุก่อเกิดกำเนิดผลให้มั่งมีสีสุขทุกมวลชนให้ทุกคนได้รู้ค่าของแผ่นดินเมื่อสูญสิ้นไม่มีแผ่นดินอยู่ให้เรารู้ให้เราดูช่วยรักษาทั้งป่าไม้ทั้งภูเขาและนกกาคือที่มาของแผ่นดินถิ่นนี้เลยแผ่นดินที่เราอยู่ณสถานที่นี้ถือว่าเป็นความโชคดีมากนะครับที่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่มีครูบาอาจารย์ได้มีบัณฑิตได้มีนักปราชญ์ได้มาอยู่ในถิ่นฐานปฏิรูปประเทศสวโสในถิ่นที่มันเหมาะสมอุดมสมบูรณ์ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในที่มีครูบาอาจารย์มีบัณฑิตมีนักปราชญ์เจ้าว่าจะเป็นหน้าใดนะคุณยายถ้าไม่ได้ไปอยู่ภาคใต้เป็นยังไงเขาก็จะรบราฆ่าฟันกันเกิดความไม่สงบยิงกันฆ่ากัน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าไปอยู่ในประเทศที่เขาไม่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเขาจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งจะทุกข์จะยากจะอดจะยากขนาดไหนอย่างที่อินเดียทุกวันนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็จะเลื่อนคือกันเจริญในครั้งสมัยพุทธกาลเจริญในครั้งที่พระพุทธองค์ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่หรือว่ายังได้เผยแผ่ศาสนาพุทธในอินเดียก็มีความเจริญงอกงามผู้คนก็เลื่อมใสศรัทธาบวชเป็นจำนวนมากแต่ทุกวันนี้เนี่ยเรามามองย้อนดูถึงทุกวันนี้เนี่ยความเป็นอยู่ความทุกข์ความยากความลำบากมันเห็นได้ชัดเลยนะครับมันเห็นได้ชัดเลยอาตมาคิดเอาเองเนี่ยสมมติคิดเอาเองเจ้าของนี่แหละว่าประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยสมัยยุคนี้เนี่ยก็คงจะเหมือนกับสมัยครั้งพุทธกาลแล้วประเทศไทยเราไปอีกสัก500 ปีนะก็คงจะเหมือนกับประเทศอินเดียณตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นศาสนาพุทธเนี่ยมีคนนับถือมากที่สุดถึงแม้จะมีคริสต์มีอิสลามมีหลายๆศาสนาก็ตามแต่ว่าแต่ละภาคส่วนมีเกือบทุกที่เป็นสถานที่สำคัญเข้ามาได้แต่พอมามองย้อนดูทุกวันนี้แล้วเนี่ยที่อินเดียทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้อยู่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใครแต่ไม่รู้ว่าท่านสอนอะไรอย่างปีที่ไปเดินธุดงค์ที่อินเดียไปกับของพระอาจารย์จารัญปีแรกที่ได้ไปอินเดียน่าจะมาปี58เนี่ยปี58เดินจากเมืองราชคฤห์วัดไทยศิริราชคฤห์เนี่ยเริ่มต้นที่วัดเวรุวันที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างขึ้นเป็นวัดแรกในศาสนาพุทธเดินไปที่เจดีย์พุทธคยาเนี่ยพอเดินไปแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านเส้นทางของครั้งสมัยพุทธกาลครั้งที่พระพุทธเจ้าท่านเคยได้เสด็จก็ว่าได้ก็จะเห็นภูเขาเห็นภูมิประเทศเห็นผู้คนชีวิตวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปบางคนกินอยู่ในกระต๊อบหลังเล็กๆทั้งสัตว์ทั้งคนนะทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียทั้งมั่วโอ้ยอยู่กัน
อยู่นำกันจากอยู่แนวใดเนี่ยบางพวกก็เอาขี้งัวมาแปะเฮ็ดเป็นกำแพงเนี่ยนะเอามาโบกเหมือนกับปูนเนี่ยก็มีนะอาตมาเห็นแล้วก็เกิดความสลดใจนะวิถีชีวิตเขาเนี่ยทุกข์ยากกว่าเราบาปกว่าเราพอเดินไปอีกที่หนึ่งเดินไปก็เห็นผู้คนที่มีการศึกษาอีกระดับหนึ่งก็มีการสอนเรียนหนังสือเขาเห็นพระสงฆ์อยู่เขารู้อยู่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใครแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไรคือไม่รู้ว่าสอนอะไรเจดีย์พุทธคยานี่ก็รู้อยู่ว่านี่คือเจดีย์พุทธคยาแม่น้ำเนรัญชาราภูเขาดงคสิริแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไรอันนี้พอมาย้อนมองดูถึงสังคมหรือว่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ของประเทศไทยเราก็ดีหรือว่าของวิถีชีวิตผู้คนในยุคในสมัยนี้ก็ดีมันสะท้อนเห็นได้ชัดเลยนะว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะไม่รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออะไรรู้อยู่ว่าการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลการเข้าวัดเข้าวาเป็นอย่างไรแต่ว่าไม่รู้แก่นสารที่แท้จริงไม่รู้ว่าท่านบอกท่านสอนท่านให้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติแบบไหนเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจางหายไปผู้คนที่เกิดมารุ่นใหม่ๆก็ยากที่จะเข้าใจแต่ว่าก็จะมีส่วนที่รู้ที่ศึกษาที่เข้าใจเพราะว่าอะไรบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาได้เข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติการได้ยินได้ฟังการได้สนใจในธรรมะของครูบาอาจารย์ก็ดีอย่างที่เราท่านทั้งหลายในที่ได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติได้มาอยู่ร่วมกันในขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้มาปลูกฝังได้มาเป็นเครื่องตอกย้ำในแนวทางที่จะประพฤติปฏิบัติแต่ละรูปแต่ละองค์ที่ท่านขึ้นมาเทศมาแสดงธรรมก็มีข้อคิดข้ออัดข้อธรรมที่หลากหลายที่แตกต่างกันออกไปสิ่งที่เรารู้มันก็จะรู้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยมันก็จะได้เข้าใจว่าแต่ละรูปเนี่ยท่านประสบพบเจออะไรมาทั้งประสบการณ์ก็ดีหรือว่าสิ่งที่ได้นำมาเสนอสิ่งที่ได้มาเผยแผ่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังเล็กว่าเราจะบอกจะสอนลูกเราอย่างไรจะให้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติแบบไหนอย่างในบ้านคิงก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ได้มีอย่างอาตมาบิณฑบาตก็สังเกตดูบางครั้งเขาก็พาลูกพาหลานใส่บาตรอย่างภาคอีสานเฮาเนี่ยครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าบางภาคเนี่ยบางภาคที่เขามีศาสนาอื่นที่มาสอดแทรกอย่างภาคเหนือเนี่ยอาตมาเคยขึ้นไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่บ้านแม่หาดของสมณเณรตัวโนนเนี่ยตอนนั้นก็หมู่คณะก็ลงไปหมดแล้วแต่ว่าอาตมาอยู่ต่ออยู่รูปเดียวอยู่ต่อประมาณ1-2 เดือนจนมีวันหนึ่งเนี่ยเขามานิมนต์ไปบวชป่าที่ในหมู่บ้านนี่แหละเป็นไปบวชป่าไปทำพิธีปลูกป่ารักษาป่าแต่ว่ามีทั้งศาสนาคริสต์ทั้งศาสนาพุทธเนี่ยรวมกันทั้งหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยมี2 ศาสนาแต่ว่าจะแบ่งฝั่งกันแต่ว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระรูปเดียวที่ต้องไปประกอบพิธีพอไปแล้วเนี่ย
กลับไปกันเจริญพุทธมนต์ผู้เดียวสวดชุมนุมเทวดาสวดแล้วก็ให้ข้อคิดข้ออัดข้อทำเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยว่าคนยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขาไม่กล้าที่จะแสดงออกมาพออาราธนาศีลให้ศีลห้าปาณาติปาตาปรากฏว่าคนที่เป็นพุทธเนี่ยเป็นเด็กๆที่เป็นชาวพุทธไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้ายกมือกล้าแสดงออกอาตมาบอกนะคนที่นับถือศาสนาพุทธไหว้พระรับศีลสมาทานศีลนะปรากฏว่าไม่มีใครกล้าแสดงออกมาเลยสักคนหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแต่ศาสนาคริสต์ทั้งนั้นเป็นจำนวนมากกว่าแต่ว่าที่นั่งอยู่ณตอนนั้นเนี่ยก็มีชาวพุทธเด็กที่เป็นพุทธที่เคยไปวัดไปทำบุญแต่ว่าเขาไม่กล้าแสดงออกมาอันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าต่อไปเนี่ยสังคมหรือว่าศาสนาเนี่ยจะอยู่อย่างไรในพื้นที่ที่ไม่มีการปลูกฝังที่ดีในพื้นที่ที่ไม่มีการเผยแผ่การเข้าถึงที่ดีเราจะเห็นเลยว่าลูกว่าหลานเราเนี่ยเป็นคนอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ว่าบุตรสามประเภทเนี่ยเป็นอย่างไรวชาตบุตรอนุชาตบุตรอภิชาตบุตรวชาตบุตรเนี่ยก็คืออะไรก็คือบุตรที่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่ก็คือบุตรที่เป็นผู้ที่ว่ายากสอนยากไม่สามารถที่จะบอกที่จะสอนพ่อแม่อบรมก็ไม่รู้จักฟังไม่รู้จักทำตามในสิ่งที่ดีมีแต่เรื่องทำให้หนักอกหนักใจไม่สามารถที่จะบอกที่จะสอนได้เป็นบุตรที่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่สอนทีนี้อนุชาตบุตรที่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างไรเขาก็จะเป็นอย่างนั้นพ่อแม่สอนอะไรเขาก็จะเชื่อก็จะฟังเป็นคนดีหรือว่าเป็นผู้ที่บอกง่ายสอนง่ายบอกให้เข้าวัดให้ฟังธรรมให้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเขาพาทำอะไรก็จะทำอย่างนั้นสารทีนี้ยกระดับขึ้นมาอีกก็คืออะไรพิชาตบุตรก็คือบุตรที่สามารถที่จะตอบแทนและก็สามารถที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้สามารถที่จะยกระดับขึ้นมาว่าเราจะเลี้ยงดูพ่อแม่รู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษรู้จักว่าจะตอบแทนจะเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างไรในเมื่อท่านแก่เฒ่าหรือว่าในเมื่อท่านรับลาจากโลกนี้ไปเราก็จะเห็นว่าบุตรของเราเนี่ยหรือว่าลูกหลานหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยเราก็จะรู้ให้เราดูที่ตัวเราเนี่ยว่าเราเป็นบุตรประเภทไหนอย่างที่เมืองจีนเนี่ยประเทศจีนอาตมาเคยอ่านเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กชายที่อยู่เมืองจีนเด็กชายคนนี้เนี่ยอยู่กับพ่ออยู่กับแม่จนวันหนึ่งเนี่ยพ่อเขาก็ได้ล้มหายตายจากไปแต่ว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่ตามลำพังสองคนด้วยความที่เป็นคนที่ว่ายากสอนยากเป็นคนที่เกเรก็ว่าได้เวลาแม่บอกอะไรเขาก็จะไม่เชื่อไม่ฟังไม่ทำตามไม่ใส่ใจบางครั้งมีดุมีด่ามีตบมีตีซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยมีอาชีพอยู่เลี้ยงแกะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวก็ว่าได้แล้วแม่บอกเขาก็จะไม่ฟังไม่เชื่อแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเด็กชายคนนี้เนี่ยเกิดค
ความเบื่อหน่ายในชีวิตเบื่อหน่ายการที่ไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนในแต่ละวันในแต่ละวันที่ผ่านมาวันนั้นเนี่ยแม่เขาก็บอกว่าให้เอาวัวเนี่ยไปเลี้ยงที่ทุ่งนานะวันนี้แม่ทำกับข้าวเดี๋ยวจะเอาไปให้ทีหลังเด็กชายคนนี้เนี่ยก็อยากจะทำตามที่แม่บอกก็เลยเอาวัวเนี่ยไปเลี้ยงที่ทุ่งนาไปเลี้ยงที่ทุ่งนาซึ่งวันนั้นเนี่ยก็แดดร้อนมากแดดร้อนจนเด็กชายคนนี้เนี่ยไปพักที่ใต้ต้นไม้ที่ร่มไม้ใหญ่ก็ว่าได้แต่ว่าในขณะที่กำลังพักอยู่นั้นเนี่ยปรากฏว่าเห็นวัวตัวหนึ่งเนี่ยกำลังคลอดลูกออกมากำลังคลอดลูกกำลังเบ่งลูกออกมาเด็กชายคนนี้เนี่ยด้วยความที่เหนื่อยล้าก็ได้มองเห็นวัวตัวนี้เนี่ยกำลังคลอดลูกออกมาพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยแม่มันเนี่ยก็เอาลิ้นไปเลียไปทำความสะอาดลูกมันเอาลิ้นเนี่ยไปเลียสิ่งสกปรกดูแลเอ็นดูรักลูกมันทนุถนอมอย่างดีจนเด็กชายคนนี้เนี่ยมองไปแล้วเนี่ยก็เกิดความสำนึกเกิดความคิดขึ้นมาว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยทำดีกับพ่อกับแม่เลยบางครั้งเนี่ยก็มีดุมีด่ามีตบมีตีบางครั้งอะไรไม่ได้ดังใจก็ตัดมีปากมีเสียงจนมาเห็นวัวตัวนี้เนี่ยคลอดลูกมันออกมาแม่มันเอาลิ้นเลียเอาทำความสะอาดดูแลเช็ดถูอย่างดีก็คิดถึงตัวเองว่าตอนยังเด็กเนี่ยแม่เราก็คงจะทำอย่างนี้ก็คงจะทนุถนอมก็คงจะดูแลเราเป็นอย่างดีก็คงจะเลี้ยงดูเราไม่ต่างกับวัวตัวนี้เนี่ยจนเกิดความสำนึกขึ้นมาได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปเป็นคนชั่วช้าสามัญยิ่งนะต่อไปเนี่ยเราจะทำดีกับแม่อยู่ดีๆก็คือขึ้นมาว่าเราจะกลับไปกราบไปขอขมาแม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยตบเคยตีเคยดุเคยด่าเคยว่าทำไม่ดีกับพ่อกับแม่จนพ่อเราก็ต้องเสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้วเหลือแต่แม่อยู่กับเราแค่2 ต่อไปเนี่ยเราจะทำดีกับท่านจนเด็กชายคนนี้เนี่ยเกิดสำนึกผิดขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยก็กำลังทำกับข้าวของข้าวใส่ปิ่นโตมาให้เด็กชายคนนี้เป็นอาหารกลางวันแต่ด้วยความที่แดดร้อนด้วยความที่เส้นทางระยะทางก็ไกลคนก็แก่เด็กชายคนนี้เนี่ยก็เห็นแม่ตัวเองกำลังเดินมาก็รู้สึกอยากจะกลับเข้าไปกราบไปขอโทษไปขอขมาแต่ว่าแม่เนี่ยกลับคิดอีกทางหนึ่งว่าลูกเราวิ่งมาด้วยความเร็ววิ่งมาด้วยความกระหายคงจะมาตบมาทุบมาตีมาดุมาด่ามาว่าเราแน่เลยนะว่าเรานี่เนี่ยเอากับข้าวมาส่งช้าเอากับข้าวหรือว่าเอาอาหารเนี่ยมาให้ไม่ทันเวลาก็คงจะมาตบมาด่ามาต่อว่าเราเหมือนเช่นเคยว่าแล้วเนี่ยแม่เนี่ยด้วยความที่ไม่อยากให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรมไม่อยากให้ลูกมาฆ่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นตาบาปแม่ก็วิ่งเข้าไปในป่าวิ่งเพื่อที่จะหนีลูกส่วนลูกนี่ก็วิ่งตามแม่เพื่อที่จะไปกราบไปขอขมาแม่ตามฝ่ายก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกจะวิ่งมาทำไมลูกก็ไม่รู้ว่าแม่จะวิ่งหนีทำไมจนวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยด้วยความที่เป็นคนชราคนแก่คนเฒ่าจนไม่ไหวเรี่ยวแรงหมดเรี่ยวหมดแรงก็ว่าได้จนวิ่งหนีเข้าไปในป่าจนไปเห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งเกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยลูกเราก็คงมาตบมาตีมาฆ่ามาทำร้ายมันก็จะเป็นบาปเป็นกรรม
เป็นเวรไม่จบไม่สิ้นด้วยความที่รักลูกก็ว่าได้ด้วยความที่รักลูกมากเนี่ยไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องตกนรกไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องมีตาบาปติดตัวจนคิดที่จะฆ่าตัวตายคิดที่จะโดดลงไปในบ่อน้ำว่าแล้วก็ได้โดดลงไปในบ่อน้ำพอลูกชายมาเห็นเขาเนี่ยก็เกิดความเสียใจร้องห่มร้องไห้ไม่รู้ว่าลูกจะมากราบมาขอขมามากราบขอขมาลาโทษได้กระทำกับสิ่งที่ล่วงเลยไปแม่นี่ก็ไม่รู้นะลูกก็ไม่รู้ว่าแม่นี่จะวิ่งหนีทำไมอันนี้ก็พูดถึงอะไรบุตรที่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่บุตรที่ไม่สามารถที่จะบอกที่จะสอนได้ถ้าเราไม่มีการปลูกฝังไม่มีการอบรมหรือว่าไม่มีการให้แนวทางที่ดีตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กแล้วเนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นคนผ่านเขาว่าได้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความสำนึกในจิตในใจอย่างอาตมาเองก็คือกันเนี่ยนะถ้านั่งมองย้อนกลับไปเนี่ยก็อาจจะเป็นคนแบบนั้นก็ได้อาจจะอยู่กับคนพาลอยู่กับพวกที่นำพาให้เราไปสู่หายนะก็ได้แต่ว่ายังมีที่มีแม่อย่างอาตมาเนี่ยอยู่กับพ่อน้องสาวอยู่กับแม่พอแม่รู้เนี่ยว่าอาตมาเนี่ยทำตัวอย่างนี้ไม่ไปเรียนอยู่แต่ในร้านเกมเรียนก็จบบ้างไม่จบบ้างก็เกิดความคิดว่าอยากจะเอามาอยู่ด้วยก็เลยดึงอาตมาเนี่ยไปอยู่กับท่านก็เลยส่งไปฝึกงานก็ว่าได้ส่งให้ไปทำงานในสถานที่หนึ่งซึ่งไปแล้วเนี่ยด้วยความที่เราต้องช่วยเหลือตัวเองต้องพึ่งพาตัวเองอันนี้เนี่ยต้องขอบคุณโยมแม่อาตมาก็ว่าได้ถ้าไม่ดึงออกมาเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรก็คงจะอยู่กับบุคคลเหล่านั้นหรือว่าคนที่นำพาให้เราไปสู่หายนะอยู่กับเพื่อนที่ติดเกมอยู่ในร้านเกมก็ว่าได้พอเห็นลูกคิดถึงอนาคตลูกชายตัวเองว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยคงจะไม่รอดคงจะไม่รอดคงจะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นด้วยความที่เป็นแม่เนี่ยก็ดึงอาตมาส่งไปทำงานที่หนึ่งไปฝึกงานก็ว่าได้ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ลำพังผมมีบุญเลยมาคอยซอยเรือวันนี้ต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองอันนี้พอมานั่งย้อนมาคิดถึงลูกถึงหลานถึงสังคมถึงประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมของทุกวันนี้เนี่ยการที่จะเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติหรือว่าการที่จะให้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมการทำบุญก็ดีการนิทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่ายากมากยิ่งยุคนี้สมัยนี้มีความก้าวหน้าในทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกก็ว่าได้ถ้าเราไม่มีการปลูกฝังที่ดีแล้วเนี่ยอย่างที่เราท่านทั้งหลายได้มาประพฤติมาปฏิบัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรที่จะรีบเร่งรีบขวนขวายถึงแม้ว่าอายุเราจะไม่ใช่เด็กแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรยิ่งทุกวันนี้สังคมที่มันเกิดขึ้นในข่าวก็ดีที่เราได้เห็นที่เราได้ยินได้ฟังถ้าเราไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเนี่ยการที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยนั้นมันก็ยากบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าการมาวัดเนี่ยมาเพื่ออะไรมาแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรอย่างที่เราท่านทั้งหลายมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมอยู่นี้
มาก็เพื่อดับความร้อนมาถอนความหลงมาปรงภาระมาเอาชนะความทุกข์มาดับความร้อนก็คืออะไรมาดับความร้อนในที่นี้ก็คืออะไรความรุ่มร้อนในจิตในใจความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีความรุ่มร้อนความรุ่มหลงที่อยู่ในจิตในใจของเราของแต่ละบุคคลมันมีกันทุกคนเรามาที่วัดแล้วเนี่ยก็ให้ได้ดับสิ่งเหล่านี้มาดับความร้อนมาถอนความหลงไปกับสิ่งที่ไม่เป็นธรรมหลงไปกับสิ่งที่มันดึงมันนำพาเราไปสู่หายนะหลงไปกับความรุ่มหลงงมงายไปกับแสงสีเสียงหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันยั่วยุจิตใจเราไปทำสิ่งที่เป็นอกุศลมาดับความร้อนมาถอนความหลงมาปรงภาระในที่นี้ก็คืออะไรภาระในหน้าที่ในการงานในกิจการอย่างที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยมาบวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเราก็ได้ปรงสิ่งเหล่านี้ปรงภาระปรงหน้าที่ปรงครอบครัวอย่างญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติเราดูในสถานที่แห่งนี้เนี่ยเราก็ควรจะดูกับการภาวนาการสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าการทำสมาธิก็ให้เราได้ปรงภาระในสิ่งที่เราได้ผูกได้พันในสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาประโยชน์ได้อย่างไรมาดับความร้อนมาถอนความหลงมาปรงภาระมาเอาชนะความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในวัฏฏะสงสารก็ดีในความเป็นอยู่ในชีวิตก็ดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องตอกย้ำต้องเข้าใจเนี่ยว่าการมาวัดของเราเนี่ยเรามาเพื่ออะไรมาแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรแล้วเรามาแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเกิดประโยชน์อย่างไรอย่างที่สุภาษิตที่พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ว่าอุโคปุญญจัปปาปัญจยังมัจโจกุรุเตอิทัพตันหิตัสสะกังโวติตันจักอาคายคัจฉติเมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นแลย่อมเป็นของเขาผู้นั้นโดยแท้เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนเขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรารู้เราเห็นเราเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิตว่าเราทำอะไรไว้มากหรือน้อยเราก็จะรู้อยู่แก่ใจอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลอะไรที่เป็นบาปเป็นกรรมที่เราได้สร้างได้กระทำมาเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นอย่างที่เราท่านทั้งหลายได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติอยู่ณสถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ตอกย้ำถึงความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างที่สุภาษิตที่อาตมาได้ยกไว้ในเบื้องต้นไว้ว่าโยจักพุทธันจักธรรมันจักสังฆันจักสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายปัสสติโยจาวัสตังชีเวกุสิโตหินะวิริโยเอกาหังชีวิตังเสยโยวิริยมรพันโตทันถังผู้ใดเกียรติค้านมีความเลวเป็นอยู่ตั้ง100 ปีแต่ผู้ปรารภความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าอย่างที่เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติได้มาร่วมได้มาสร้างได้มาสังสมก็ถือว่าเราได้มาทำความเพียรได้สร้างสิ่งที่มันประเสริฐให้กับชีวิตให้กับจิตกับใจก็ขอให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตอกย้ำเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจว่าเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตนี้ที่มันเหลือน้อยนักนั้นเหลือน้อยนักว่าชีวิตนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้มันเกิดบุญเกิดกุศลได้มากที่สุดให้มันเกิดคุณค่าให้กับจิตกับใจจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้วันหนึ่งคืนหนึ่งที่เราได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติมาอดหลับอดนอนก็ดีมาให้ทานรักษาศีลก็ดีมาบำเพ็ญเพียรได้ธรรมะก็ดีก็ขอให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้ที่เราได้ยินได้ฟังได้คิดพิจารณาถึงความถูกต้องถึงความไม่เที่ยงของชีวิตว่าเราจะเอาอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวกับจิตให้กับใจก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติในค่ำคืนนี้
ตลอดถึงพระคุณเจ้าก็ดีทั้งญาติโยมแม่ชีแม่ขาวญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ดีก็ขอให้เราได้ตอกย้ำได้สำนึกถึงสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะครูบาอาจารย์ของพระแต่ละรูปแต่ละองค์ก็ดีก็ขอให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็ขออนุโมทนาในความภาคเพียรกับทุกท่านทุกคนเอาเลยเนาะยายตี 4 กับ 35 นาทีนั่นแหละอาตมาก็ไว้มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะมอบให้นอกจากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาผู้ที่เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ได้ตัดไปดีแล้วได้นำมาเผยแผ่ได้นำมาบอกกล่าวแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระธรรมวินัยในพระศาสนาหากแม้ว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ผิดพลาดประมาทพลาดพลั้งหรือว่าคำพูดใดๆที่ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายไปก็ขอให้อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมก็ขอให้อโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันถ้าหากแม้ว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลจากการปรารภธรรมแสดงธรรมในครั้งนี้ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงส่งไปถึงพวกเราท่านทั้งหลายส่งไปถึงคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปชาอาจารย์ของพวกเราท่านทั้งหลายขอให้เราท่านเรานั้นจงได้มีส่วนแห่งบุญได้มีส่วนแห่งธรรมขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงเป็นเครื่องปกปักปกป้องรักษาคุ้มครองให้เราท่านทั้งหลายให้ได้เจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในคุณงามความดีเจริญในหน้าที่การงานในกิจการคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้เราได้สมดังความปรารถนาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือมรรคผลและนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อนุชาจากรัฐธรรมโมที่ได้ให้ธรรมะให้ข้ออัดข้อธรรมในค่ำคืนนี้วงสุดท้ายบุญใดส่วนใดที่คณะสงฆ์และญาติโยมในศีลและขาวได้ประพฤติได้ปฏิบัติก็ขอน้อมนำถวายให้พระอาจารย์ได้มีให้อายุการพรรษายาวมีความสุขความเจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในการประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดกราบองค์แสดงธรรมกราบ